ยสงสัยไหมทำไมแมวถึงหลงรักกล่องนักไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ต้องมุดเข้าไปอยู่ให้ได้เลยจริงๆกล่องคือสปาบำบัดความเครียดชั้นเยี่ยมของแมวงานวิจัยเผยว่าแมวที่มีกล่องจะเครียดน้อยลงชัดเจนเพราะพื้นที่ปิดมิดชิดทำให้พวกมันรู้สึกปลอดภัยสุดๆและช่วยลดฮอร์โมนความเครียดทำให้เจ้าเหมียวผ่อนคลายทันทีนี่แหละความลับความสุขของเจ้าเหมียวในกล่องธรรมดาชอบเรื่องราวมหัศจรรย์แบบแมวๆกดติดตามไว้รอดูนะคะ